วันนี้เดี๋ยวเรามาทำ challenge กันนะครับกับอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจาก Tesla นี่คือ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive รุ่น Long Range นะครับแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับแล้วก็ทำระยะทางได้สูงสุดถึง750กิโลเมตร WLTP ต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับเป็นแบบซิงเกิลมอเตอร์คือขับเคลื่อนล้อหลังอย่างเดียวปกติถ้าหากว่าเราเห็นแบตใหญ่เขาจะเป็นรุ่น Long Range กับรุ่น Performance นะฮะแล้วรุ่นที่เป็น Rear Wheel Drive นั้นแบตจะค่อนข้างเล็กแต่ว่าในรอบนี้มีการอัปเกรดใหม่คือเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นวิ่งได้ไกลขึ้นแล้วก็มีมอเตอร์เดียวเดี๋ยวมาดูกันว่า1ชาร์จเราจะไปถึงเชียงใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวผมตอนนี้อยู่ที่ Tesla Center นะครับมารับรถเพื่อที่จะขับกลับเชียงใหม่เนาะนี่ไปดูบรรยากาศก่อนวันนี้แดดร้อนมากครับคุณผู้ชมแดดร้อนแล้วก็นี่ครับเป็นคันที่พวกเราจะได้ขับไปนะครับเป็น Tesla Model 3นะฮะแล้วก็ตัวล้อครับให้ดู configuration นิดนึงคันที่วิ่งได้ไกลที่สุดจะต้องใช้ล้อ18นิ้วนะครับล้อตรงนี้เขาให้ยาง Bridgestone มานะฮะเป็นรุ่น Turanza นะฮะ TOO 5แล้วก็ EV ไซซิ่งของยางอยู่ที่235/45 R18 นะฮะล้อ18นิ้วนี่คือตัวรถนะครับก็เหมือนลักษณะทั่วๆไปนะเดี๋ยวผมให้ดูสัมภาระก่อนที่วันนี้ที่เราเดินทางนะครับก็จะมีฝั่งของกระเป๋าเดินทางน้ำหนักประมาณรวมกันไม่เกิน30กิโลกรัมนะครับผมก็น้ำหนักประมาณ63กิโลกรัมนะฮะแล้วก็ให้ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีกล้องหน้าด้วยเราจะเห็นกล้องหน้านะครับคันแรกอยู่ใน Cybertruck คันที่2อยู่ใน Tesla Model Yรุ่น Juniper นะครับรอบนี้โมเดล 3 ตัวใหม่ Long Range Rear Wheel Drive ก็มีให้เช่นเดียวกันแล้วก็ภายในเป็นตัวก้านไฟเลี้ยวครับ Tesla นำก้านไฟเลี้ยวกลับคืนมาให้แล้วนะครับภายในก็เป็นแบบนี้ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราที่อยู่หน้าจอบอกว่า 98% ครับหรือแสดงอยู่ที่608กิโลเมตรนะส่วนภายในก็ยังคงลักษณะคล้ายๆเดิมครับก็เป็นพวกหลังคากระจกมาเหมือนเดิมนะหัวร้อนเหมือนเดิมนะครับแตะแทบไม่ได้เลยลักเซล่าต้องเข้าแล้วนะครับใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ได้เลยเดี๋ยวเราไปขับกันนะฮะผมจะพยายามขับเพื่อให้ได้ระยะทางไกลมากที่สุดแล้วก็กะว่าจะต้องไปถึงเชียงใหม่โดยไม่ต้องชาร์จจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตทริปก่อนนะฮะทริปของเราผมตั้งเป็นนี้ละกันนี่ Tesla Center นะครับ TC แล้วก็ขีด CNXดูสิแล้วก็เซฟผมจะรีเซ็ตนะนี่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะถึงหรือเปล่าตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ 98% 608กิโลเมตรเดี๋ยวผมจะตั้งเป้าหมายไปนะที่เชียงใหม่นะครับก็กดไปตอนนี้อยู่ที่ Tesla Center เนาะก็บอกว่าจะไปถึงซุปเปอร์ชาร์จกำแพงเพชรเหลือ 27% อันนี้คือเขาคำนวณไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราลองขับอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้เขาคำนวณจากการกินพลังงานณปัจจุบันที่เราจอดอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆแล้วดูซิว่าจากที่บอกว่าต้องแวะชาร์จที่กำแพงเพชรนะเดี๋ยวเราจะต้องแวะชาร์จหรือเปล่าตอนนี้ขับมา 22.6 กิโลเมตรครับจาก Tesla Center ก็อัตราการกินพลังงานอยู่ที่ 99.1 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะฮะก็ไม่ถึง100เนาะก็ขับมาตามความเร็วทั่วไปที่เป็นรถติดนะไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วยตอนนี้เราจะเข้าด่านเก็บเงินไม่มี M-Flow ไม่มี Easy Pass ก็เลยอาจจะต้องเข้าด่านเงินสดนะครับก็ค่อยไหลๆไปอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งตรงนี้อาจจะเพิ่มการกินพลังงานเข้าไปนะครับสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างหนึ่งในรถยนต์คันนี้นะฮะนอกจากกล้องหน้าที่เพิ่มเติมเข้ามาก้านไฟเลี้ยวด้านซ้ายที่เพิ่มเติมเข้ามาตรงนี้นะครับทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นเนาะแล้วก็บริเวณที่เปิดประตูครับตรงนี้เห็นไหมว่าเขาจะมีเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ด้วยนะเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดนี่ปกติเนี่ยรุ่นก่อนหน้าไม่มีสัญลักษณ์รูปที่เป็นแบบนี้นะปกติจะมีแค่ขีดตรงนี้บางคนอาจจะไม่รู้ก็เป็นสัญลักษณ์บอกว่าที่เปิดประตูฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะเป็นแบบแมนนวลถ้า e-latch ตรงนี้ไม่ทำงานกดปุ๊บมันไม่เด้งออกให้ยกตัวนี้ขึ้นนะยกก้านตัวนี้ขึ้นนี่ยกอย่างนี้เลยขึ้นมาก็จะเป็นการเปิดประตูนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปจ่ายเงินที่ด่านกันก่อนครับตอนนี้ 99.4 วัตต์ต่อ100กิโลเมตร
อุณหภูมิที่ผมเซตมาเป็น22องศานะครับแล้วก็ระบบทำความเย็นของเบาะตั้งเป็นออโต้เอาไว้นะฮะฟิล์มไม่มีร้อนพอสมควรแล้วก็เนี่ยต้องใส่หมวกนะบอกเลยร้อนนะครับข้างนอก34องศานะตอนนี้ครับแดดจ้าสว่างมากๆนะครับต้องหาที่บังแดดดีๆมาใช้นะผ่านด่านออกมาแล้วครับเดี๋ยวมุ่งหน้าสู่บางปะอินตอนนี้ 32.2 กิโลเมตรการกินพลังงานไป 3.6 หน่วยครับแล้วก็ค่าเฉลี่ย112วัตต์ต่อกิโลเมตรนะฮะหรือว่า 11.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเดี๋ยวไปกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรตอนนี้ตั้ง Cruise Control นะฮะ Auto Steering ไปที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหลุดออกมาจากเส้นกาญจนาภิเษกแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวจะไปที่บางปะอินตอนนี้ช่วงที่กำลังจะเข้าช่วง merge กับเส้นมิตรภาพแล้วก็จะเลี้ยวขวาไปเนี่ยรถค่อนข้างติดครับนี่ดูแผนที่ตรงนี้หน่อยครับรถค่อนข้างที่จะติดตอนนี้แบตเตอรี่แสดงนะฮะอยู่ที่110วัตต์ต่อกิโลเมตรครับขับมาแล้ว 51.1 กิโลเมตรกินไฟแล้ว 5.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะตอนนี้ที่กำแพงเพชรซูเปอร์ชาร์จตอนแรกบอกว่าเหลือประมาณ 20% แต่ตอนนี้เหลือประมาณ 43% นะอาจจะเพราะว่าเราขับมาอัตราการกินพลังงานมันก็เปลี่ยนไปเขาก็คำนวณไปใหม่นะครับถ้าถึงกำแพงเพชรเหลือสัก40%กว่านี่ก็มีลุ้นนะฮะถึงเชียงใหม่เดี๋ยวยังไงไปดูต่อนะฮะตอนนี้ขับมา103กิโลเมตรแล้วครับ104แล้วนี่ใช้ไฟไป 11.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับอัตราการกินพลังงาน112.7 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับตอนนี้เรากำลังจะเข้าสิงห์บุรีเลยฝั่งของอยุธยามาแล้วสักประมาณหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 83% ฮะแล้วก็ระยะที่จะวิ่งได้บอกว่าอีก514กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ Navigation บอกว่าจะถึงกำแพงเพชรแบตจะเหลืออีก46%ตอนนี้อุณหภูมิ35องศานะฮะก็เริ่มมีเมฆแล้วแต่เมื่อกี้แดดนะฮะแดดมากเลยนะครับแล้วก็ Current Drive นี่ตอนนี้มา 48.8 กิโลเมตรใช้ไฟ 5.6 หน่วยแล้วก็พลังงานเฉลี่ย114วัตต์นะครับโอเคนะตอนนี้ครับสภาพบรรยากาศคือมีเมฆครึ้มและมีฝนตกฮะฝนตกก็น่าจะตกโปรยๆแต่ถนนก็เริ่มเปียกเนาะอัตราการกินพลังงานน่าจะเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะครับแต่ยังไม่ถึงกับว่าหนักมากเพราะถ้าตกมากกว่านี้น้ำน่าจะเยอะแล้วก็จะทำให้มีความหนืดมากยิ่งขึ้นนะครับระหว่างตัวล้อกับสภาพถนนนะครับณตอนนี้สเตตัสของแบตเตอรี่เราเหลือ 73% นะครับหรือ450กิโลเมตรเราจะถึงกำแพงเพชรใน2 ชั่วโมง 19 นาทีหรือ179กิโลเมตรครับนับจากนี้ถ้าหากว่าดูกราฟเฉลี่ยนะครับพลังงานที่เราใช้อยู่ก็ถือว่าดูดีเลยนะมีการ driving ตรงนี้โหลบมา 11.2% ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับหวังว่าฝนคงไม่ตกหนักมากกว่านี้กำลังจะเข้านครสวรรค์ครับก็ฝนตกประมาณหนึ่งเลยนะฮะถนนถือว่าเปียกแล้วก็มีน้ำขังก็น่าจะเพิ่มแรงเหนื่อยขึ้นมาเยอะเลยทำให้กินพลังงานมากขึ้นไปนิดนึงนะฮะตอนนี้จาก111กลายเป็น112นี่111เป็น112วัตต์ต่อกิโลนะครับอัตราการกินณปัจจุบันที่ขับขี่อยู่เราน่าจะยังเหลือแบตเตอรี่อีกเยอะเพราะว่าตอนนี้ 69% จะเข้านครสวรรค์แล้วนะครับแล้วก็อีก159ถึงกำแพงเพชรหวังว่าเมฆตรงนู้นที่ขาวๆนะครับฝนจะไม่ตกแล้วนะฮะก็จะน่าจะกลับมาแบบปกติตอนนี้ก็เลยขอรักษาความเร็วอยู่สักระดับประมาณไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับในช่วงที่ฝนตกถนนลื่น
ตอนนี้ 15:15 นาทีนะครับเราขับมา300กิโลเมตรโอ้โหตำแหน่งพอดีเลยนะครับกับ EV Station ที่เป็นฮับนะฮะปกติ EV Hub ของปตท.ผมก็จะมาจอดชาร์จอยู่ตรงนี้บ่อยนะตัวเลขก็300กิโลเมตรเป๊ะๆจาก Tesla Center ครับณตอนนี้ที่ขับมาเนาะเท่าที่เราเห็นนะครับใช้ไฟไป 33.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับหรือ33หน่วยเนาะค่าเฉลี่ย111 วัตต์อยู่นะครับ111.3 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับ Destination ใหม่ที่เขารีให้ก็จะบอกว่าให้ไปที่ซุปเปอร์ชาร์จของลำปางบอกว่าเราจะถึง Tesla ซุปเปอร์ชาร์จของลำปางแบตจะเหลือ 14% แต่ผมจะไม่เข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งกันต่อให้ดูตัวเลขก่อนนะครับแบตเตอรี่33หน่วยวิ่งได้ประมาณสัก300กิโลเมตรนะฮะอันนี้ต้องอย่าลืมว่านี่เป็นขาขึ้นของกรุงเทพขึ้นไปที่เชียงใหม่เนาะมันก็จะมีความชันหน่อยนะครับแต่เดี๋ยว overall จะเป็นยังไงเราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนตอนนี้แบตเตอรี่ 55% ที่ยังเหลืออยู่นะครับยังไม่รวมบัฟเฟอร์แบตคันนี้ 84.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงเป็น NMC เนาะเดี๋ยวเราขับไปกันต่อครับโอเค 15:54 นาทีนะครับเราก็ถึงแยกเลี่ยงเมืองที่จะเลี้ยวเข้าไปกำแพงเพชรซึ่งเป็น Tesla Supercharge ที่กำแพงเพชรนะครับตอนนี้ผมขับมาได้อยู่ที่350กิโลเมตรเป๊ะๆเลยนะฮะ350กิโลเมตรใช้ไฟไป 38.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงกินพลังงาน109.6 วัตต์ต่อกิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดใช้ได้ก็ต้องบอกว่าพยายามรักษาความเร็วไม่ให้เกิน90กิโลเมตรไม่เกิน95ครับ90-95ที่ผมวิ่งอยู่ราวๆนี้เพราะว่าจะได้ make sure ว่ามันมีโอกาสที่จะไปถึงนะตอนนี้หน้าปัดก็บอกว่าเหลืออีก 48% หรือ310กิโลเมตรนะฮะที่เราจะสามารถวิ่งได้แล้วก็จุดหมายปลายทางของเราจริงๆถ้าสมมติว่าไปที่ปลายทางนะเหลืออีก265ตามที่เขาบอกนะแต่เขาพยายามที่จะให้เราไปที่ Tesla Supercharge ที่ลำปางก่อนเดี๋ยวผมขอตัดตัวนี้ออกโอเคถึงปลายทางจะเหลือแบตเตอรี่ประมาณ 6% ว่างั้นอันนี้คือจุดหมายปลายทางของผมเลยนะ335กิโลเมตรที่จะไปกับ301กิโลเมตรที่บอกจะวิ่งได้นี่คือระยะดังนั้นก็จะมีการคำนวณแบบคาดเคลื่อนกันอยู่เนาะเดี๋ยวไงรอดูกันรถบอกว่าถึงแน่นอนเหลือ 6% แต่หน้าปัดบอกเหลือเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้น่าจะเลยครึ่งทางมาแล้วเพราะว่าถึงจริงๆก็สักประมาณ680ไม่เกิน700กิโลเมตรนะครับโอเคลุยกันต่อครับนี่แยกของกำแพงเพชรนะเราต้องเลี้ยวนี่แต่บายไม่เข้าแล้วนะครับไปกันต่อตอนนี้ 16:19 นาทีครับข้อมูลที่น่าสนใจที่ผมอยากจะพาทุกคนมาดูก็คือตัวนี้นี่ตอนนี้นะครับเราขับมาแล้วใช้แบตเตอรี่อยู่ที่41.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือ42แหละเมื่อกี้มันรีเจนมามันก็เลยกลายเป็น 41.9 ตัวเลข42กิโลวัตต์ชั่วโมงหมายถึงประมาณครึ่งหนึ่งของแบตเตอรี่ทั้งหมดเพราะว่าคันนี้ให้แบตเตอรี่มาทั้งหมด 84.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเราหาร2มาก็จะได้ประมาณ42เราวิ่งได้ระยะทางจริงนะตอนนี้ที่ขับมานะครับอยู่ที่384ผมตีเป็น385แล้วกันตัวเลขง่ายๆ385กับแบตเตอรี่ 50% ของที่เขามีอยู่ในแบตคันนี้เนาะดังนั้นถ้าเราคูณ2เข้าไปก็จะเป็น84กิโลวัตต์ชั่วโมงกว่าๆเนาะแล้วก็ระยะทางเราจะวิ่งได้จริงสักประมาณ760นะครับ770เลยเนี่ย385คูณ2ก็เป็น770นะครับถ้าตีเฉลี่ยกลมๆอัตราการใช้พลังงานนี้ที่เราขับไปเขาก็จะวิ่งได้นู่นแหละ760 770นั่นแหละครับตามสเปคคันนี้บอกว่า750กิโลเมตร WLTP เนาะก็น่าจะทำได้ประมาณนั้นเนาะโอเคนี่เป็นตัวเลขที่ผมอยากจะพาทุกคนดูส่วนตอนนี้ระยะทางที่เราเหลือถึงปลายทางของเราที่ตั้งเอาไว้ที่เชียงใหม่นะฮะ301กิโลเมตรแบตเตอรี่จะไปถึงและเหลือ 6% ที่เขาแจ้งไว้แต่ตัวเลขณตอนนี้นะครับเหลืออยู่ 44% กับ272ซึ่งมันมีความคลาดเคลื่อนกันอยู่นะรอดูว่าจริงๆแล้วไปถึงหรือเปล่าแบตเหลือหรือเปล่านี่กำลังจะเข้าตากนะครับใกล้จะถึงตากแล้วนี่เห็นไหมตากอยู่ตรงนี้นะครับก็ไม่น่าจะเกินสัก50กิโลเมตรก็น่าจะถึงละเดี๋ยวยังไงอัปเดตให้ดูตอนถึงตากครับ
ตอนนี้ 16:47 นาทีนะครับ เราเดินทางมาถึงตากแล้ว นี่คุ้นๆกันไหม PT Elexa นะครับที่หลายคนมาแวะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่สถานีชาร์จอีกสถานีหนึ่งชอบมากันนะครับกำลังจะขึ้นสะพานของตากครับ ตอนนี้เราขับมาแล้ว 417 กิโลเมตรครับ ใช้ไฟ 45.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อัตราการกินพลังงานอยู่ที่ 108.5 วัตต์ต่อกิโลเมตร หรือ 10.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าทำได้ประหยัดค่อนข้างมากเลยนะครับ นี่ผมกำลังจะพาทุกคนข้ามสะพาน นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงครับ ตอนนี้น้ำปิงก็ขึ้นค่อนข้างที่จะสูงเลยนะฮะ นี่บรรยากาศของจังหวัดตากนะฮะที่เราผ่านไป ซึ่งปกติตรงจุดนี้หลายๆคนมาแวะฝั่งของ Elexa แล้วก็ไม่งั้นก็จะไปแวะตรงนี้ครับนี่ปตทที่อยู่ขวามือของเราเนาะและได้ข่าวมาว่า Tesla Supercharge ก็จะมาลงที่บริเวณจังหวัดตากซึ่งอยู่ส่วนของ Big C เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองแวะเข้าไปดูว่าจะเจอหรือเปล่าเขาก่อสร้างถึงไหนแล้วนะฮะจริงๆแผนเส้นทางของซูเปอร์ชาร์จเส้นกรุงเทพขึ้นมายังเชียงใหม่นะครับนอกจากฝั่งของอยุธยาเซ็นทรัลอยุธยาแล้วเห็นบอกว่าจะมีที่จุดของนครสวรรค์นะครับซึ่งเลี่ยงเมืองแล้วก็ที่จังหวัดตากนะครับเป็นจุดที่ผมจะพาทุกคนแวะดูนี่แหละเดี๋ยวเราไปสังเกตกันดูว่าจะเป็นอย่างไรคือถ้ามี2จุดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าณตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเหลืออยู่ที่ 39% ครับกับจุดหมายปลายทางที่เราจะเดินทางไปอีกถึงเชียงใหม่นั้นอีกประมาณ267 กิโลเมตรซึ่งในระบบบอกว่าพอในระบบบอกพอเดี๋ยวเรารอดูกันว่าพอหรือไม่พอเนาะนี่ที่ Lotus นี่จะมี Outer Beam นะครับ Lotus จะมี Outer Beam ของทาง CP เนาะแอปเขียวๆแต่นี่ Big C นะครับแต่หลายๆจุดของจังหวัดตากเพิ่มเยอะอยู่นะทั้ง Elexa ก็มาเพิ่มอยู่ฝั่งขวามือนะฮะมีเยอะอยู่แล้วก็มีฝั่งของตัว PA Vota ด้วยนะครับ Big C นี่เดิมทีก็จะมีฝั่งปตทมาอยู่ด้วยนะเห็นไหมอยู่ข้างหน้าสุดเลยนี่คือปตทนี่ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนบนเข้าไปดูไปสืบเสาะหาดูสินะฮะว่า Tesla Supercharge ที่บอกว่าจะขึ้นนะนี่อยู่ตรงจุดไหนไม่มีอะไรเลยไม่มีนะตอนนี้นะครับก็ยังไม่เห็นว่ามีการติดตั้งอะไรนะครับตรงนี้สำหรับจังหวัดตากหรือว่าไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนสถานที่หรือเปล่ายังไงก็รอดูอัปเดตกันอีกทีนึงนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังเถินของลำปางกันต่อนะครับอีกเข้าเราเถินแล้วก็เดี๋ยวเข้าลำปางแล้วก็ไปที่เชียงใหม่ระยะทางของเราเหลืออีก267ครับแบตเตอรี่บอกว่าเหลือที่จะไปถึงจะเหลืออยู่ 4% โอเคไปกันต่อครับ18:04 นาทีครับจุดเช็คอินที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่นั่นก็คืออำเภอเถินจังหวัดลำปางครับนี่ตรงนี้คือสถานีชาร์จของ Elexa ครับ Elexa 150 กิโลวัตต์นะครับซึ่งถัดไปก็จะกลายเป็นปตทนะฮะปตทนั้นมาก่อนแล้ว Elexa ตรงนี้มาภายหลังนะครับ Elexa มี2ฝั่งคือฝั่งทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะฮะเราก็จะมาแวะที่นี่นะฮะไม่ได้ชาร์จนะจะมาแวะเข้าห้องน้ำมาดูสถิติกันครับเราขับมาทั้งสิ้น515 กิโลเมตรครับนี่ใช้แบตเตอรี่ไป 54.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 106.7 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับหรือ current drive ของเรานะฮะที่ขับมาเมื่อกี้จากจุดพักตอนนั้นนะฮะขับมาได้111กิโลเมตรครับใช้ไฟไป 11.2 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 100.4 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่ของเราเหลือที่ 27% หรือตัวเลขที่หน้าจอบอกว่า170กิโลเมตรครับแต่เข้าอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูกราฟกันก่อนกราฟที่เราขับมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ก็จะกินเรื่องของ driving นิดนึง climate ก็ดูโอเคขึ้นครับ elevation นะครับก็ได้เรื่องของความสูงแล้วก็การไหลลงมา
นะครับแต่ว่าการขับตอนนี้ก็จะกินไฟขึ้นนิดนึงด้วยความที่ช่วงนี้เป็นขาขึ้นนะครับจากระยะตรงนี้เขาบอกว่าจะถึงเชียงใหม่อีก173กิโลเมตรครับแบตจะเหลือ 7% นะครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับโอเคตอนนี้ 19:07 นาทีครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเข้าอำเภอเกาะคานะฮะซึ่งจะมีทางเลี้ยวอีกประมาณ4กิโลเมตรจุดที่สำคัญตรงนี้ที่อยากพาดูคือให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 18% นะฮะ 18% เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเพราะว่าเราออกจาก Tesla Center ด้วยระดับแบตเตอรี่ 98% ครับ 98% ที่ผมขับออกมาแล้วก็นั่นหมายความว่าขับมาถึงณตอนนี้เนี่ยจะเข้าเกาะคาลำปางแล้วผมใช้แบตเตอรี่ไปประมาณสัก 80% ตัวเลขกลมๆครับ 80% ระยะทางที่วิ่งได้นะครับระยะทางจริงนะที่ผมวิ่งได้จากกรุงเทพขึ้นมาเชียงใหม่นะเป็นขาขึ้นด้วยนะครับตัวเลขจะอยู่ที่ 586.2 นะตอนนี้นะฮะเอาตีกลมๆผมว่ามีแต่590อะถ้า 80% ที่คุณชาร์จเนี่ยสามารถวิ่งได้590กิโลเมตรนะครับราวๆนี้570 580 590ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้ด้วยนะครับแล้วตอนนี้แบตเหลือ 18% เนาะระยะทางที่เราจะวิ่งต่ออีกสักประมาณ100กิโลเมตรซึ่งรถก็บอกอยู่ว่าถึงแหละแต่เหลือแบตอีก 7% นี่เป็นการวิ่งที่ไกลที่สุดละเท่าที่วิ่งออกจากกรุงเทพมหานครมาโดยที่ไม่ได้แวะชาร์จนะครับพอแวะเข้าห้องน้ำธรรมดานะฮะก็ดูเรื่องของเวลากันตอนนี้ 19:08 นาทีละเราออกมาตอนประมาณสัก 10 โมงครึ่งครับ 10 โมงครึ่งที่ Tesla Center ตอนนี้ก็จะใกล้ทุ่มครึ่งเนาะก็ประมาณ9ชั่วโมงจะครึ่งละจริงๆมันก็ไล่ๆกับตอนที่เราแวะชาร์จนั่นแหละเพราะว่าแวะชาร์จบางทีก็รอบ2รอบแล้วแต่คันก็ผมใช้ส่วนใหญ่นะ9ชั่วโมง10ชั่วโมงราวๆนี้นะครับที่ขับมาแล้วก็ไม่ได้เน้นความเร็วจ๋าขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่เส้นทางสายเหนือหลายๆคนก็จะรู้ว่าตำรวจเขาเข้มซะเหลือเกินตั้งด่านเยอะซะเหลือเกินนะครับวันนี้เราก็ขับมาความเร็วที่คงไว้เรื่อยๆก็จะเป็น80 85 90 95 100นะครับไม่ให้เกิน100ก็เพื่อ make sure ว่าเราจะไปถึงเชียงใหม่นะครับโดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จแล้วก็เราใกล้จะถึงละเราใกล้จะทำให้ภารกิจนี้เป็นจริงละแต่ make sure ได้เลยครับว่าไกลที่สุดละตั้งแต่ขับมานะฮะเพราะว่าคันอื่นๆถ้าหากว่าอยากจะปั้นมาผมก็ปั้นในลักษณะนี้ประมาณ80 90 95ราวๆนี้แหละก็ไปจบอยู่ที่เถินนะฮะไม่กล้าขับต่อแต่ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive Long Range คันนี้นะครับโอ้มาได้ไกลเลยนะผมว่าน่าจะเป็นคันแรกนะที่ผมจะขับจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ได้อ่ะนี่เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าเกาะคานะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับอีก500 เมตรเดี๋ยวไปตามดูกันต่อครับว่าถึงเชียงใหม่เนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กับระยะทางที่เหลือตอนนี้99กิโลเมตรครับจะถึงปลายทางของเราไปกันต่อครับ19:50 นาทีครับเรากำลังถึงยอดขุนตาลนะครับนี่จุดสูงสุดแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะลงนะฮะอยากให้ดูกราฟครับกราฟที่เราขับมาเมื่อกี้ช่วงขึ้นเขานะครับก็จะเห็นว่าช่วงพีคขึ้นไประดับ300 วัตต์เลยนะฮะเราขับขึ้นมาเรื่อยๆผมใช้ความเร็วประมาณสัก70ครับ70-75ในช่วงของการขึ้นเขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงเขาระบบก็จะรีเจเนเรตพลังงานกลับคืนมานะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ถึงยอดตอนเมื่อกี้นะประมาณสัก 11% นะครับ 11% ที่ยังพอมีเหลือให้เราวิ่งได้ต่อตอนนี้ระยะทางที่เราวิ่งมาแล้วก็632กิโลเมตรครับกับไฟทั้งหมดที่ใช้ไป68หน่วยนะ68กิโลวัตต์ชั่วโมงค่าเฉลี่ย 107.5 วัตต์ต่อกิโลตอนนี้ก็เริ่มที่จะลงเขาก็จะได้การรีเจเนเรตพลังงานกลับคืนมานะส่วนระยะทางที่เราจะถึงจุดหมายปลายทางจริงเหลือ56กิโลเมตรนะครับลงจากตรงนี้ไปก็เข้าลำพูนก็ไปเชียงใหม่อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วยังไงก็น่าจะถึงอย่างสวัสดิภาพอย่างแน่นอน
และเดี๋ยวจะพาไปรีดพลังงานกันต่อนะเอาจนให้หมดแม็กซ์สิว่าโมเดล3 Rear Wheel Drive Long Range เนี่ยแบตต่ำๆเลยเนี่ยจะได้ถึง700หรือเปล่า700กว่าไหม750ตามที่เขาระบุเอาไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาไปลุยกันต่อฮะอีก1จุดครับตอนนี้2 ทุ่ม 11 นาทีครับเราอยู่ที่แยกจังหวัดลำพูนนะครับจากลำปางมุ่งหน้าขึ้นไปเพื่อที่จะไปสู่จังหวัดเชียงใหม่ตรงนี้เรียกว่า3แยกลำพูนดอยตินะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปลำพูนครับแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะครับระยะทางถึงเชียงใหม่ก็สักประมาณ30กิโลเมตรครับที่เราจะไปถึงนะฮะแล้วแบตเตอรี่ของเราเหลือ 9% ที่อยู่นะตรงนี้นะฮะลงจากเขาของขุนตาลมาแบตยังเหลือสบายๆเลยตอนนี้มั่นใจได้เลยครับว่าคุณไปถึงเชียงใหม่อย่างแน่นอนโดยไม่ต้องชาร์จตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว 659.5 กิโลเมตรครับใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด69กิโลวัตต์ชั่วโมง69กิโลวัตต์ชั่วโมงถ้าคุณคิดเป็นค่า DC Fast Charge คูณ 7.5 เข้าไปก็ได้ครับหรือว่าคูณ6กว่าของซูเปอร์ชาร์จก็ได้หรือถ้าชาร์จอยู่บ้านคุณก็คิดไปประมาณ4 บาทก็ได้ครับต่อหน่วยก็ตกเป็นประมาณนั้นครับก็บอกได้เลยว่าเป็นการขับรถไม้เดียวที่ไม่ต้องชาร์จสำหรับผมแล้วนะไกลมากแล้วนะ660กิโลเมตรแล้วเนี่ยยังไม่ต้องชาร์จและแบตยังเหลืออีกตั้ง 9% เนี่ย 9% หรือ57กิโลเมตรที่เขาแสดงไว้ตรงนี้เดี๋ยวผมขับขึ้นไปต่อนะฮะอีกประมาณ28โลถึงเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวไปวนอีกสักหน่อยครับเพื่อที่จะรีดมาอยากจะเห็นตัวเลข700กิโลเมตรจากเจ้านี่ฮะ3 Rear Wheel Drive Long Rangeเราจะไปถึงเขาหรือเปล่านะครับอีก40กิโลเองผมว่าได้เห็นเลข7กันแน่นอนครับไปกันต่อตอนนี้นะครับ2 ทุ่ม 29 นาทีปัดให้นะฮะเป็น2 ทุ่มครึ่งแล้วกันตอนนี้เราถึงนี่ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดเจียงใหม่แล้วนะเจ้าวันนี้ครับไปนะครับตอนนี้เราวิ่งมาได้ทั้งสิ้น680กิโลเมตรครับคุณผู้ชม680.9 กิโลเมตรแบตเตอรี่ใช้ไป 70.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ย 104.1 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับและเรายังเหลือแบตเตอรี่อีก 7% ตอนนี้เห็นได้เลยว่าคันนี้นะครับโมเดล3 Rear Wheel Drive Long Range นะครับขนาดแบตเตอรี่ 84.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งจากกรุงเทพครับจาก Tesla Center รามคำแหงมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ได้โดยไม่ต้องแวะชาร์จครับก็พิสูจน์ให้ได้เห็นแล้วนะฮะส่วนเรื่องของความเร็วอะไรก็ว่ากันเพราะว่าผมก็ขับให้มันเมคชัวร์ที่สุดว่าเราจะสามารถถึงนะครับอยู่ที่80 90 95ไม่เกิน100นะครับถ้าเป็นช่วงขึ้นเขานะฮะก็อยู่ประมาณสัก75นะครับ80ราวๆนี้เพื่อให้อัตราการกินพลังงานสามารถมาถึงได้อย่างปลอดภัยนะครับถ้าหากว่าขับเร็วขึ้นผมก็คิดว่าค่าเฉลี่ยก็น่าจะขึ้นอีกสักนิดหน่อยครับสักประมาณ110นะครับ120 120ไม่น่าจะเกินนี้ถ้าหากว่าคุณขับได้ย่านความเร็วที่สูงขึ้นอย่างเช่นอาจจะ100กิโลเมตรต่อชั่วโมง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เราเห็นไหมครับว่าไฟที่เขาใช้ไปคือ71หน่วยนะวิ่งได้ประมาณ680กว่าเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราเลี้ยงนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเรายังจะไปต่อผมอยากจะรีดดูซิว่าเขาจะไปถึงหลัก700ไหม700และ700เท่าไหร่นะครับก่อนที่เราจะวนไปเสียบชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์จนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะไปกันต่อครับ2 ทุ่ม 47ครับผมผ่าน700กิโลเมตรมาเรียบร้อยครับคุณผู้ชม700กิโลเมตรใช้แบตไป 72.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับนี่แบตยังเหลืออีก 5% นะเดี๋ยวจะขับเบิร์นต่ออีกนะฮะอีก 5% เขาบอกว่าวิ่งได้อีก30กิโลเมตรแต่เท่าที่ดูนะฮะเพราะว่าแบตเราใช้ไปแค่72เองแต่แบตคันนี้มี 84.7 ไงผมคิดว่าเขาน่าจะบัฟเฟอร์ไว้ประมาณ 5% ดังนั้นถ้าสมมุติว่าต่ำศูนย์เนี่ยมันน่าจะวิ่งได้สักประมาณ 30-40 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาจะสแปร์เอาไว้ตอนนั้น 98% เนาะวันนี้เราใช้มา 72.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่ยังไง700เนี่ยผ่านมาเรียบร้อยละเดี๋ยวไปวนกันอีกสักหน่อยนะฮะเพื่อที่จะทำระยะ
ให้มันเข้าใกล้750มากที่สุดนะครับไปกันต่อครับมาครับคุณผู้ชมช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะฮะตอนนี้เราขับมาได้740กิโลเมตรโอ้โหแบตเตอรี่ 98% นะ740กิโลเมตรและยังเหลือวิ่งได้อีก4กิโลเมตรกับ 1% นะโอ้โหสุดๆนะฮะเดี๋ยว Tesla Supercharge ของเชียงใหม่ของเราจะถึงใน 1.8 กิโลเมตรก็สิริรวมเราน่าจะได้สัก742กิโลเมตรนะครับไม่แนะนำให้ทำตามอันนี้ก็แค่อยากจะลองให้ได้รู้ว่าเป็นอย่างไรนะฮะแต่เท่าที่เราเห็นข้อมูลคือ740กิโลเมตรเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่ 75.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะยังไม่ถึง76ละตีกลมๆ76กิโลวัตต์ชั่วโมงครับแต่มันยังเหลือแบตเตอรี่อีกนะฮะจาก 84.7 ก็บัฟเฟอร์เอาไว้น่าจะสัก 4-5 อยู่นะแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับอันนี้คอนดิชันส่วนใหญ่เป็นถนนแห้งมีถนนเปียกเล็กน้อยแต่ว่าเราจัดการเรื่องของความเร็วแล้วก็เรื่องของจำนวนของรถยนต์บนท้องถนนผมขับออกมาจากกรุงเทพก็จะไหลๆก็จะมีรถติดบ้างบางช่วงแต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดนะฮะรถก็จะไม่ค่อยติดดังนั้นเราจึงได้การกินพลังงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับที่เราสามารถจัดการตรงนี้ได้นะครับแต่ก็ทำให้มั่นใจแล้วก็ make sure ได้ว่า1ชาร์จของเขาเนี่ยโมเดล3 Rear Wheel Drive Long Range เนี่ยพาคุณมาถึงภาคเหนือได้ฝั่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำระยะได้แบบประทับใจมากนะครับอยากได้เรื่องของความประหยัดใช่ไหมผมลองให้ทุกคนได้ดูเลยนะฮะ742กิโลเมตรแล้วเนี่ยนี่ครับยังขับได้อยู่นะครับแบตตรงนี้ ขึ้นไปไม่มีแล้วอ่ะจากเหลืองๆกลายมาเป็นแดงแล้วก็มาเป็นขีดไม่มีละขึ้น 0% ละหมดละนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าซุปเปอร์ชาร์จใน300เมตรผมพยายามคำนวณเส้นทางด้วยเพื่อให้มาถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยนะครับอย่าทำตามนะทำให้ดูก็พอเซฟนี่พวกคุณขับ500-600กิโลเมตรนี่เกินพอแล้วครับเกินพอแล้วนะครับเข้าห้องน้ำแวะดื่มเครื่องดื่มเย็นๆล้างหน้าล้างตานะครับมีช่องจอดให้เราได้จอดอยู่จอดชาร์จอยู่นะเดี๋ยวเราไปชาร์จกันครับนี่ถึงแล้ว Tesla Supercharge นี่นะฮะสรุปรวม742กิโลเมตรกับ 75.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงอัตราเฉลี่ย 102.3 โอ้โหดูดิเมื่อกี้200กิโลขับไป 92.3 วัตต์ต่อ100กิโลเลยทีเดียวนี่ครับประหยัดไม่เบาโอเคครับ Tesla Model 3 Rear Wheel Drive Long Range ถึงเรียบร้อยนะฮะแบตเตอรี่กับ 0% ที่พวกเราขับมานะครับดูนี่ผลรวมที่ได้นะฮะของเรา 742.2 กิโลเมตรกับแบตที่ใช้ไป 75.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ย 102.3 วัตต์ต่อกิโลเมตรนะครับซินล้าชาร์จเนี่ยเราได้ 743.7 นะฮะอันนี้คือ 98% ที่ผมขับออกมาจาก Tesla Center นะครับก็ไม่ถึง 100% ก็ได้เกือบ750เลยทีเดียวแต่ถ้าสมมุติว่าชาร์จเต็มจริงๆผมว่าน่าจะได้มากกว่านี้นะขึ้นอยู่กับรูปแบบของการขับขี่นะครับตอนนี้เรามาชาร์จที่ Tesla Supercharge ละเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าพละกำลังได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าคันนี้เขาวิ่งได้250เต็มที่นะครับอันนี้ก็วิ่งมานี่เลยนะฮะนี่243กิโลวัตต์นะครับที่กำลังชาร์จขึ้นมานี่กำลังเติมไฟเข้ามาครับแล้วก็บอกว่าเหลืออีก55นาทีที่จะถึงลิมิตเดี๋ยวเราเซตลิมิตไว้ประมาณที่สัก 80% ก็พอครับนี่ 80% นะครับก็จะประมาณสัก30นาทีสำหรับการชาร์จที่ Tesla Supercharge เราก็จะได้นี่เรทเนี่ย244กิโลวัตต์เลยนะครับเดี๋ยวยังไงรีวิวฉบับเต็มเราจะทดสอบแล้วก็แจ้งเพิ่มเติมนะครับในส่วนอื่นๆของ Tesla Model 3 รุ่น Rear Wheel Drive Long Range คันนี้ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมบ้างนะครับอันนี้เอาในเรื่องของระยะทางมาให้ได้ชมกันก่อนนะครับว่าเขาทำได้จริงๆไหมกับระยะ750กิโลเมตรที่เขาบอกเอาไว้นะครับว่า1ชาร์จ
ก็ทดสอบให้ทุกคนดูละมาถึงแน่นอนครับจากกรุงเทพมาถึงเชียงใหม่แล้วจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพก็ได้อย่างแน่นอนแต่ก็ต้องเรื่องของการขับต้องวางแผนดีๆนะครับความเร็วในการใช้งานเป็นเท่าไหร่เรื่องของการบรรทุกสัมภาระมีผู้โดยสารกี่คนนะครับแล้วก็การจราจรด้วยแต่เซฟผมว่าอย่างน้อย1ชาร์จครับ1ชาร์จคุณจอดที่ไหนก็ได้กินข้าวแล้วก็เสียบชาร์จครับคุณสามารถเดินทางไปได้ง่ายๆสบายๆอย่างแน่นอนถือว่าเป็นรถที่ประหยัดแล้วก็วิ่งได้ไกลที่สุดตั้งแต่ที่ผมขับมาลงเอาไว้แล้วนะฮะ742กิโลเมตรตั้งแต่ขับมาที่ 98% มาจนถึง Tesla Supercharge ตรงนี้นะครับเหลือ 0% กับระยะเหลือประมาณสัก3โลนะฮะ750สบายๆนะฮะแต่ก็นั่นแหละอยู่ที่เท้าแล้วก็การวางแผนของเราด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวรอรีวิวเต็มกันอีกทีนึงนะครับฝากกดไลค์นะฮะแล้วก็กด subscribe ที่ช่อง iMode Official ของพวกเราด้วยนะครับผมต้องมาขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ